ที่ซื้อมาจากงานรถไฟรถม้าลำปางนะคะก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะชิ้นแรกก็จะเป็นปังปอนนะถามว่าร้านนี้เราซื้อกี่บาทอันนี้เราซื้อ79นะมีตำหนิเลยตรงไหนอีกเนาะตรงนี้เนาะลาดซอสเลยปังไม่ไหม้นะนี่สโลอ่ะนะนะคะเป็นปังแบบนี้ปังแบบนี้นะอันนี้เราซื้อมา79 บาทเราไม่ได้ขายนะเราแค่นำก็เป็นโดนัทเราซื้อมา2 อันและมีสีเหลืองกับมันด้านสีดำชิ้นแรกเป็นโดนัทแบบนี้ค่ะอันนี้มีเม็ดสีแล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตราดซอสเขียวนะคะเขียวรุ่นสวยมากเลยแต่นั้นก็อาจจะสดสโลด้วยมันไม่ค่อยสว่างนะคะแล้วก็แบบนี้ค่ะราดซอสแบบนี้นะคะด้านหลังมันจะสโลเลยก็สโลนะต่อไปเป็นคัพเค้กก็อันนี้มันนุ่มๆเลยนะคะแล้วก็สโลค่ะเสร็จแล้วเอามานะคะอันนี้เด็ดมากค่ะสโลนะนะคะต่อไปจะเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะนะสีเข้มมากเลยอันนี้20 บาทแกรีไปซื้อร่มให้เธอเนี่ยแม่ลองก็ขอโทษด้วยนะคะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยก็เป็นเท่าไหร่อันนี้เป็นคาบิสว่างนะครับแล้วขอดูนิดเดียวนะเป็นคาบิไหลสว่างนะอันนี้59 บาทอันนี้บอกนะคะอันนี้25นะโดนัทอันนี้25คัพเค้กแล้วก็โดนัท25อันนี้เราไม่ได้ขายนะก็มีนี่ค่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะแต่เราชอบมากเลยเคยแกะออกมาเล่นแล้วไส้มันจะมีในรูปได้ด้วยนะมองไม่เห็นหรอกน่าติดให้ด้วยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะและอย่าลืมไลค์และฝากกดล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะและอย่าลืม